สวัสดีครับแล้ว Welcome to Dita ก่อนนะครับวันนี้พิเศษมากๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เรายืนอยู่กันที่อาคาร OCC หรือ One City Center นะครับอภิมหาโปรเจกต์โดย Raymond Land นะครับเป็นออฟฟิศสูง61ชั้นใหม่กลางใจเมืองนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่เพลินจิตนะครับฝั่งตรงข้ามก็คือเซ็นทรัลเอมบาซีนะครับแล้วก็โครงการทั้งหมดอยู่บนที่ถึง6ไร่นะครับโดย3ไร่เนี่ยเต็มเราทำเป็นสวนนะครับเพราะว่าเราต้องการให้เป็นปอดแห่งใหม่ของเพลินจิตนะครับแล้วก็นอกจากคนที่ทำงานในตึกนี้แล้วเนี่ยคนที่ไม่ได้ทำงานในตึกนี้ก็สามารถมา enjoy ใช้ facility ได้นะครับแล้วก็ตัวตึกเองเนี่ยก็คือพิเศษมากๆนะครับอันดับแรกเลยออกแบบโดยบริษัท SOM นะครับซึ่งเป็นบริษัท Architect ระดับโลกเลยนะครับเป็นเจ้าเดียวกับที่ออกแบบตึก Burj Khalifa ที่ดูไบแล้วก็World Trade Center ที่นิวยอร์กนะครับนอกจากนั้นตัวอินทีเรียข้างในคือออกแบบโดยบริษัท DWP ซึ่งเป็นอีกหนึ่งบริษัทอินทีเรียที่มีผลงานระดับโลกนะครับสวนทั้งหมดเนี่ยออกแบบโดยชมานะครับซึ่งเป็นบริษัทLandscape ชื่อดังของประเทศไทยนะครับก็นี่พาชมนะครับตอนนี้เราอยู่ที่เรียกว่า Urban Stage นะครับก็จะมองวิวออกไปนะครับวิวกรุงเทพนะครับตัวตึกอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ไฮไลท์มากๆเลยตึกเรื่องนี้เราเรียกว่าเป็น Smart Building นะครับไม่ใช่ออกแบบเพื่อสวยอย่างเดียวนะครับแต่ว่าเรียกได้ว่าเรื่องของใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าด้วยพลังงานอย่างคุ้มค่าไงถ้าสังเกตดีๆทางด้านตะวันตกเนี่ยจะเป็นช่วงที่ไม่มีหน้าต่างเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าผู้ออกแบบเขาคิดแล้วว่าในด้านตะวันตกเนี่ยแดดกรุงเทพจะแรงที่สุดนะครับเพราะนั้นการที่ไม่มีหน้าต่างในด้านตะวันตกเนี่ยก็จะช่วยเรื่องเซฟของการประหยัดพลังงานด้วยนะครับในเรื่องของแอร์ในเรื่องของไฟอะไรนะครับแล้วก็อย่างตัวกระจกเนี่ยเล่านิดนึงนะครับตอนก่อสร้างเนี่ยคือกระจกเนี่ยผมต้องไปดูทั้งหมด4ครั้งตอนเลือกสีกระจกนะครับครั้งแรกก็คือว่าทางโรงงานเขาก็จะทำให้ก่อนว่ากระจกเลือกสีไหนเพราะเราจะเลือกจากแผ่นเล็กใช่ไหมพอมันเป็นเพลนใหญ่มันก็จะเดายากนิดนึงนะครับครั้งแรกเลือกสีพอเลือกสีได้แล้วเขาก็จะทำเป็นชิ้นใหญ่ให้ซึ่งโรงงานเนี่ยอยู่ที่ปทุมธานีนะครับเล่านิดนึงว่าครั้งแรกพอไปดูก็คือพอได้สีที่ต้องการแล้วเราก็ต้องไปดู2ครั้งที่ปทุมธานี1คือแดดเช้ากับแดดเย็นเพราะว่าสีจะไม่เหมือนกันนะครับแล้วพอเลือกสีได้แล้วก็ต้องขนกระจกชิ้นนั้นมาดูในกรุงเทพอีกทีนึงเพราะว่าปทุมธานีกับกรุงเทพปริมาณฝุ่นก็ไม่เท่ากันเพราะนั้นคือกว่าจะได้แต่ละอันนี้เรียกว่าดีเทลเยอะมากๆหรือแม้กระทั่งตัวฟินเองที่เป็นเหล็กที่เห็นคาดเนี่ยครับทั้งหมดจะให้ดูไกลว่าชิ้นหนามากความหนาก็ต้องใช้เวลาเลือกกันนานมากเพราะนั้นคือรายละเอียดต่างๆกว่าจะเข้าไปสำเร็จมาเป็นตึกนี่คือมันใช้ละเอียดเยอะมากนะครับก็วันนี้ก็จะพาไปชมอย่างทุกซอกทุกมุมเลยครับขึ้นไปเมนล็อบบี้แล้วนะแล้วก็ซึ่งเมนล็อบบี้อันนี้เราได้รับแรงบันดาลใจนะครับมาจาก British Museum ที่ประเทศอังกฤษนะก็จะเห็นว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างโมโนลิติกแล้วก็เป็นอะไรที่คลีนแล้วก็สีจะเป็นโมโนโทนนิดนึงก็คือเน้นความคลาสสิกนะครับเพราะว่าเราก็อยากให้เป็นคอนทราสต์นิดนึงเพราะตัวตึกเองจริงๆมันจะเป็นอะไรที่ดีไซน์ที่โมเดิร์นมากนะครับแต่ว่าตัวล็อบบี้เนี่ยเราก็อยากให้เป็นอะไรที่ดูคลาสสิกนิดนึงก็ผสมผสานกันด้านนี้ก็จะเป็นลิฟท์ที่ไปที่จอดรถนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือตัวล็อบบี้เมนซึ่งอีกหน่อยเดี๋ยวนะก็จะมีร้านกาแฟเปิดอยู่ตรงนี้นะครับทุกจุดออกแบบเนื่องนอกจากจะใช้งานได้จริงแล้วเราก็อยากให้เป็นสปอตที่ Instagrammable ด้วยโดยเฉพาะข้างหน้าเนี่ยถ้าหลายๆคนเห็นโลเคชั่น OCC คือชื่อตึกเนี่ยนะฮะก็จะเห็นว่าได้มีอินฟลูเอนเซอร์หลายคนได้มาถ่ายแล้วเพราะข้างหน้าเราก็จะมีร้านไฮไลท์อยู่2ร้านนะครับก็คือตัวอันแรกก็คือ Arabica ซึ่งเป็นกาแฟชื่อดังจากญี่ปุ่นนะครับอีกอันนึงที่เพิ่งเปิดสดๆร้อนๆเลยเมื่อวานคือ Kasana นะครับเป็นร้านชาเขียวพรีเมียมจากญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับก็ทั้ง2ร้านก็ได้ทำร้านออกแบบดีไซน์ได้อย่างสวยงามแล้วก็เหมาะแก่การมาถ่ายรูปมาเช็คอินเป็นอย่างยิ่งครับก็ที่นี่ก็จะมีรีเทลประมาณ1,000 ตารางเมตรช่วงล่างนะครับตรงบริดจ์ที่ผมกำลังจะพาเดินไปเนี่ยก็จะมีร้านสะดวกซื้อร้านกาแฟเพื่อเป็นความอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าที่อยู่ในนี้ครับตามมาดูเลยครับก็ที่เปิดแล้วนะฮะตรงนี้ก็จะมีดีนเดลูก้านะครับมีลอสันกำลังจะมานะครับมีโอบองปังนะครับแล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นตัวคาซาน่านะครับกับอาราบิก้าครับที่นี่เราจะใส่เรื่องของอาร์ตเยอะมากนะครับอย่างอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมาสเตอร์พีซอาร์ตอินสตาเลชันนะทุกชิ้นก็จะมีเรื่องราวมาหมดนะครับว่าเกิดขึ้นมาจากอะไรอันนี้จะเป็นเรื่องของหินก็จะrepresentความแข็งแกร่งความคงทนความคงกระพันนะฮะแต่ว่าหินของเราเนี่ยพอมาผ่านน้ำก็เหมือนเป็นประสบการณ์ที่ผ่านมาคัดกรองทำให้หินจากที่เริ่มต้นอาจจะเป็นก้อนแข็งๆเนี่ยทำให้มีความมวลสวยงามก็เหมือนว่า
ด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาของบริษัท Raymond นี่ก็ทำให้ถูกการเจรนายอย่างสวยงามจากประสบการณ์ทุกโครงการของเราออกมาเป็นมาสเตอร์พีซเหมือนดังเป็นสครับเจอร์หินอย่างนี้เป็นต้นครับตรงนี้อันนี้เป็นไฮไลท์ก็คือว่าตรงวอล์กเวย์ตรงนี้จะเห็นว่าต้นไม้ตรงนี้เราเพิ่งปลูกนะฮะแต่ในอนาคตตรงนี้จะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือว่าเป็นต้นที่ซีซันนลหมายความว่าไงหมายความว่าช่วงมกราคมกุมภาเนี่ยต้นไม้เหล่านี้เป็นต้นกะลาปะพฤกษ์นะครับซึ่งเป็นต้นไม้มงคลด้วยภาษาอังกฤษก็คือเรียกว่า wishing tree หรือว่าต้นที่ขอพรอธิษฐานได้ต้นไม้ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นสีหมดนะฮะก็คือคล้ายๆเหมือนซากุระครับจะเป็นดอกสีชมพูหมดเพราะนั้นคือก็จะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ว่าทุกซีซันตอนมกราคมกุมภาเนี่ยตรงนี้จะกลายเป็นดอกไม้ที่เป็นสีสวยงามหมดครับตอนโรงเรียนนะครับในนามของบริษัท Raymond ครับขอบคุณท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่วันนี้ให้เกียรตินะครับมาเยี่ยมบ้านใหม่ของเรานะครับกันถึงที่นี่เลยนะครับซึ่งวันนี้ก็โปรแกรมคร่าวๆนะครับขออนุญาตเล่าให้ฟังนิดนึงว่าวันนี้เราจะเป็นsneak peekของโครงการ OCC หรือ One City Center นะครับอันที่2ก็คือเรื่องของ Community นะครับ Community เป็นอะไรที่เราให้ความสำคัญมากนะครับปัจจุบันลูกบ้านก็ได้สร้าง Community กันได้มี Network กันในเรื่องของต่อยอดในเรื่องของ Friendship ในเรื่องของธุรกิจด้วยนะครับในการเข้าออกตึกนะครับแน่นอนครับ BTS เพลินจิตเนี่ยใช้เวลาแค่2นาทีนะครับซึ่งปัจจุบันสะพาน BTS เนี่ยกำลังสร้างอยู่รถมาถึงครึ่งถึงออฟฟิศเนี่ยถ้าไม่ต้องแตะอะไรเลยแม้แต่อย่างเดียวเพราะนั้นคือมันก็จะช่วยเรื่องของความสะดวกสบายแน่นอนอันดับแรกอันที่2ก็คือเรื่องของการติดเชื้อต่างๆนะครับเราก็อยู่ในช่วงของโควิดของแพนเดมิกนะครับการที่เราไม่ต้องจับอะไรเนี่ยก็ทำให้ผู้มาทำงานก็สบายใจได้มากขึ้นในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าตึก OCC วันนี้จะมีเท่านี้นะครับแต่เดี๋ยวผมจะพาลงไปเดินทุกชั้นทุกซอกทุกมุมอย่างละเอียดนะครับไม่มีกระจกอยู่ทางด้านตะวันตกเนี่ยเวลายามบ่ายเนี่ยเพราะนั้นในเรื่องของการเซฟพลังงานค่าไฟฟ้าค่าแอร์มันจะดีมันจะ efficient ขึ้นเยอะนะครับอีกอันนึงที่อยากพูดถึงก็คือว่าวัสดุก่อสร้างทั้งหมดในการสร้างตึกนี้เป็นlow VOC หรือ volatile organic compound นะครับเป็นสารที่มีสาร EC ต่ำมากเพราะนั้นในเรื่องของสารพิษต่างๆที่มันมาจากสีมาจากพื้นมาจากอะไรก็คือจะน้อยมากนะครับถ้าเทียบกับตึกทั่วไปนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเสียงนะครับที่นี้ก็คือว่าอย่างพอกระจกหนาเรื่องของการกรองเสียงเรื่องของpollution ทางเสียงก็จะถูกตัดออกไปเยอะนะครับแล้วก็กระจกที่นี่ก็คือเป็น low reflective gas เหมือนกันก็คือหมายความว่าในเรื่องของแสงสะท้อนเนี่ยมันก็จะตัดความสะท้อนออกไปพอตัดความสะท้อนในเรื่องของการใช้พลังงานแอร์มันก็จะน้อยลงนะครับและสุดท้ายก็คือเรื่องโซลาร์ฮีทเช่นกันนะครับเรื่องตัดแสงตัดเสียงเพราะไม่ต้องทำงานที่นี่ไม่ต้องกลัวผิวเสียนะครับเพราะว่าเรากรอง UV ให้ระดับหนึ่งครับพื้นนะครับของที่นี่ก็จะเป็น knock out panel อย่างที่ผมยืนตรงนี้ knock out panel คืออะไรว่าถ้าคุณมาเช่าออฟฟิศแล้วก็คุณต้องการสเปซที่ใหญ่เนี่ยต้องการทำทะลุ2ชั้นเนี่ยพื้นอันนี้เป็น knock out ที่สามารถรื้อออกได้ง่ายนะครับนั้นคือสามารถทำบันไดทำให้2ชั้นเรื่องการทุบการก่อสร้างอะไรมันก็จะง่ายขึ้นแล้วก็เรื่องของ cost efficiency ด้วยครับที่มาทำงานผ่าน BTS นะครับก็จะทะลุมาจากตรงนี้แล้วก็จะเดินเข้าตึกตรงนี้นะครับทุกวันก็จะมีลง BTS สามารถ access เข้าตึกได้เลยนะครับเราอยู่ที่ชั้น 58 นะฮะก็เกือบจะสูงสุดข้างบนจะมีร้านอาหารตอนนี้มอบพื้นที่ไปแล้วพอดีลูกค้ากำลังทำอยู่ก็จะมีชั้น 61 เพราะตรงนี้มันจะเป็นดับเบิลวอลลุ่มประมาณ 8-9 เมตรนะครับขอบคุณมากนะครับครับก็ผ่านไปแล้วนะครับกับ Exclusive Tour โครงการ OCC One City Center โดย Raymond นะครับก็หวังว่าทุกท่านนะครับจะสนุกสนานแล้วก็ได้มาดูเบื้องหลังการทำงานแล้วก็เบื้องหลังว่ากว่าจะได้ตึกมหาการขนาดนี้
process ในการคิดในการทำงานผ่านอะไรกันมาบ้างนะครับก็ใครที่อยากจะแวะมาเที่ยวแวะมาชมแวะมาถ่ายรูปสวยๆนะครับก็มาได้เลยนะครับBTS เพลินจิตนะครับง่ายมากนะครับแล้วก็มาแวะชิมกาแฟมีร้านสวยๆมากมายแล้วก็มาถ่ายรูปเช็คอินกันที่นี่และอย่าลืมแชร์รูปและแท็ก Raymond Land ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับวันนี้เราจะพาแบบพิเศษสุดๆนะเป็น sneak peek นะครับ global event ของหลุยส์วิตตองนะครับซึ่งไม่มีใครได้มาเลยนะครับเพราะว่าเป็น by invitation only แต่คนที่ดูช่องลิซ่าก่อนจะได้ดูนะครับเราจะพามาดูว่าตอนนี้เป็น global event อันแรกของหลุยส์วิตตองในปีนี้ซึ่งจากที่ไหนตึก OCC นั่นเองครับของ Raymond Land นะครับก็เขาได้เดลมิดทั้งหมดเนี่ยนะครับเพื่อทำ exhibition เพียงแค่ 3-4 ที่เท่านั้นเองนะครับจะเห็นถึงความตั้งใจของเขาทำที่เนรมิตพื้นที่ทั้งหมดแล้วก็เป็นของที่เราไม่ได้เห็นทั่วไปในช็อปหลุยส์นะครับจะเป็นของพิเศษจริงๆมีอะไรบ้างเดี๋ยวตามมาดูกันครับนี่คือวาดนะไม่ใช่สติกเกอร์เป็นห้องไฮจิวเวลรี่ทั้งหมดนะฮะก็จะเป็นไฮจิวเวลรี่ที่ทั้งหมดทั้งเครื่องประดับคลาสสิกของเขานะหรือตรงนี้แต่อันนี้เป็นรุ่นพวกทูปิยองหมดเลยนะเป็นสีพิเศษที่มีเฉพาะงานนี้ก็จะเป็นสี brush pink on white alligator นะครับนี่นะคะก็จะมีที่ใส่กระถางต้นไม้นะที่เป็นพิเศษสุดๆก็คือพวกทรังค์ลูกเล่นอันนี้พวกเก็บจิวเวลรี่ทรังค์นะเวลาไปต่างประเทศก็แบบดึงได้นะคะน่ารักไหมคะบ้านตุ๊กตาสัตว์เลี้ยงค่ะเขามาให้ดูแล้วว่าอันนี้ใส่สัตว์ ใคร เลี้ยง มีน้องหมาน้องแมวนะสามารถใส่ทรังอันนี้ได้นะ คุณกวางก็จะชอบสีนี้ที่สุดนะคะพอปิดเราก็จะแบบเป็นสีที่แบบผู้ชายหน่อย